โดยปกติแล้วทะเลนั้นน้ำจะมีสีฟ้ามองไปทางไหนก็สุดลูกหูลูกตามันช่างผ่อนคลายอารมณ์ดีนะสำหรับในวันหยุดและวันพักผ่อนของหลายๆคนแต่เดี๋ยวก่อนมันยังมีอีกที่หนึ่งทะเลสาบแห่งนี้ช่างแปลกจากที่อื่นนักเฉลยเถอะครับ สำหรับทะเลสาบ Lake Hillier หรือทะเลสีชมพูเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ตั้งอยู่ในหมู่เกาะขนาดใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะแห่งหนึ่งที่ประกอบไปด้วยเกาะเล็กเกาะน้อยประมาณ100เกาะที่อยู่ทางตะวันตกของออสเตรเลียสิ่งที่ทะเลสาบแห่งนี้โดดเด่นกว่าทะเลสาบที่อื่นก็คงเป็นสีน้ำในทะเลสาบแห่งนี้มีสีชมพูหวานแหววดูแปลกตาเป็นที่สุดซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกโดยกัปตันแมทธิวขณะที่เขาขึ้นไปยังจุดสูงสุดของเกาะในปี 1802 โดยทะเลสาบแห่งนี้มีความยาวประมาณ600เมตรมีขอบแคบๆที่ปกคลุมเนินทรายและต้นไม้ที่แยกทะเลสาบออกจากทะเลด้านนอกขอบทะเลปกคลุมไปด้วยแผ่นเกลือสีขาวล้อมรอบด้วยป่าและต้นยูคาลิปตัสที่ปกคลุมอย่างหนาแน่นแล้วทำไมทะเลสาบ Lake Hillier จึงเป็นสีชมพูล่ะแปลกมากครับสำหรับเหตุผลที่น้ำในทะเลสาบแห่งนี้กลายเป็นสีชมพูนมเย็นนั้นก็เพราะน้ำทะเลมีความเค็มมากและมีแบคทีเรียดูนาริเอลลาซึ่งชอบอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เค็มจัดและกระจายอยู่เต็มไปหมดทั่วทะเลและแบคทีเรียชนิดนี้จะผลิตสารสีแดงในการดูดซับแสงอาทิตย์จึงทำให้น้ำในทะเลสาบแห่งนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงอ่อนๆในตอนกลางวันและยิ่งเมื่อทะเลสาบต้องแสงแดดมันก็ยิ่งกลายเป็นสีชมพูนมอ่อนได้อย่างน่าทึ่งและนี่ก็คือที่มาของทำไมทะเลสาบ Lake Hillier จึงเป็นสีชมพู